ทันโลกทันเทคเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการครับทันโลกทันเทคครับวันนี้เราจะมาคุยเรื่อง AI พาร์ท 2นี่นะครับหลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วนำเสนอเรื่อง AI ไปใช่ไหมเป็นประวัติศาสตร์นะครับเราได้รู้แล้วว่า AI เริ่มต้นมีตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วใครเป็นคนคิดค้นแล้วก็อุปสรรคหนึ่งที่จะขัดขวางให้ AI ยังไม่สามารถมีได้ตั้งแต่เมื่อ70ปีที่แล้วนะครับก็คือเรื่องของพลังการประมวลผลใช่ไหมครับคอมพิวเตอร์ใช่นะฮะยุคแรกๆของคอมพิวเตอร์เนี่ยคอมพิวเตอร์เครื่องเดียวต่อให้เราทำซูเปอร์คอมพิวเตอร์ได้เราก็ไม่สามารถที่จะเอาคอมพิวเตอร์ทุกอันมารวมกันอยู่ในที่ใกล้ๆกันได้ใช่ไหมครับพอหลังจากปี 2000 ไปเนี่ยเราเริ่มมี AI ขึ้นมาเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะเรามีเทคโนโลยีหนึ่งที่เรียกว่า Cloud Computing เขาอุปมาว่า Cloud คือการอยู่บนฟ้าการอยู่บนฟ้าเนี่ยมันสามารถสมมติแพทอยู่เมืองหนึ่งพีทอยู่เมืองหนึ่งถ้าพ่ออยู่สูงหน่อยพ่อสามารถมองเห็นทั้งสองฝั่งได้ถูกไหมครับคอนเซปต์หลักของ Cloud คืออินเทอร์เน็ตเนี่ยเหมือนอยู่ลอยอยู่บนฟ้าซึ่งสามารถเชื่อมทุกที่ที่อยู่ในโลกเข้าหากันได้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์แบบ Cloud Computing ก็ทำได้คืออะไรสมมติพีทอยู่เมืองไทยครับพีทอยู่กรุงเทพพีทมีเครื่องคอมพิวเตอร์อยู่10เครื่องถ้าพีทอยากทำซูเปอร์คอมพิวเตอร์พีทก็ทำได้แค่10เครื่องถูกไหมใช่แต่พีทมีพี่น้องเป็นแพทซึ่งแพทอยู่เชียงใหม่แพทมีเครื่องคอมพิวเตอร์อีก10เครื่องแพทอยากจะช่วยงานให้พีททำงานเสร็จเร็วขึ้นแพทสามารถใช้เครื่องคอมพิวเตอร์10เครื่องนั้นเชื่อมต่อผ่านอินเทอร์เน็ตลงมาที่เครื่องพีททำให้เครื่องพีทกลายเป็น20เครื่องได้เครื่องพีททำงานอะไรอยู่ก็ส่งงานไปให้พีททำผ่านทางอินเทอร์เน็ตเขาเรียกว่าซูเปอร์คอมพิวเตอร์ผ่าน Cloud Computing จุดนี้แหละที่ทำให้ AI เกิดขึ้นได้นะฮะเพราะอะไรเวลาเราจะเทรน AI เราต้องใช้เครื่องคอมพิวเตอร์จำนวนมากหรือพลังการประมวลผลมหาศาลเพื่อที่จะทำ Machine Learning กับ Deep Learning อย่างที่เราเรียนกันไปแล้วถูกไหมครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วแต่ Deep Learning เนี่ยมันต้องการข้อมูลมหาศาลยิ่งกว่านั้นใช่ไหมถ้าเอาเรื่องง่ายๆอย่างเช่น AlphaGo ที่เคยเล่าไปแล้วก็คือฝึกเล่นเกมโกมันฝึกได้ด้วยตัวมันเองนะแต่ถ้าเราอยากมี ChatGPT 1 ตัวเงี้ยเราก็จะต้องไปเราจะไปหาความรู้ChatGPT มันตอบได้ทุกเรื่องถูกปะมันตอบโลกทั้งโลกนี้เราถามอะไรมันก็รู้จักไปหมดแสดงว่าอะไรมันต้องมีข้อมูลทั้งโลกซึ่งมันต้องการ Database ทั้งโลกแล้วก็พลัง Cloud Computing แบบใหญ่มากๆเพื่อที่จะดึงเข้าไปต้องมี Google เวอร์ชันอัปเกรดแล้วก็ยัดเข้าไปใครเป็นคนที่มีข้อมูลเยอะที่สุดในโลกคนที่เป็นเจ้าของ Google ใช่ไหมเพราะ Google เนี่ยทำ Search Engine ทุกคนก็ไปหาข้อมูลจาก Search Engine ทุกคนก็ใส่ความต้องการเข้าไปพอเราเริ่มมี Cloud Computing นี่แหละทำให้เรามี AI ที่ฉลาดมากขึ้นจบจาก AlphaGo ชนะแชมป์โลกเล่นโกเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมฮะ DeepMind ก็ดึง AlphaGo กลับเข้ามาแล้ว DeepMind ก็ไปศึกษาหาความรู้หนึ่งในผลผลิตของ DeepMind ออกมาเป็นอะไรได้บ้างครับเป็น Google Assistant ในมือถือพิทมีใช่ไหม Siri ไงใช่ไหมSiri บน Apple Google Assistant บน Android ของพิทเป็น Honor Assistant Google Assistant เนี่ยถามอะไรก็ตอบได้ใช่ไหมครับน้องแพทของแพทว่ามันก็คือ Google ใช่มันก็คือออกไปเซิร์ช Google ให้เราแต่ว่าเราสามารถพูดคุยกับเขาเป็นเสียงได้ใช่นี่คือโมเดลแบบที่2ของ AI คือ AI สามารถรับคำสั่งแบบเสียงได้ด้วยแล้วถ้าเราใส่กล้องเข้าไปใน AI ก็สามารถรับคำสั่งผ่านทางภาพได้ด้วยถูกไหมครับคราวนี้จะเป็น3โมเดลแล้วนะตัวหนังสือเสียงภาพแล้วถ้ามันมีจอเราให้มันวาดภาพให้ด้วยได้ไหมได้ใช่ไหมผลผลิตหนึ่งของ AI ก็คือยุคต่อมาเราก็มี IoT ถูกไหมครับ IoT คือ Internet of Things ถ้ามีอุปกรณ์อย่างเช่นเครื่องฟอกอากาศลำโพงบลูทูธทุกอย่างสามารถต่ออินเทอร์เน็ตได้ Google Assistant เนี่ยเราสามารถสั่งได้ว่า Google Assistant ไปเปิดลำโพงบลูทูธเปิดเพลงนี้มันไปเปิดอุปกรณ์ได้ Google Assistant เปิดเครื่องฟอกอากาศ
ต่ออินเทอร์เน็ตอยู่ ยกอีกตัวอย่างหนึ่งของ AI ในยุคแรก ๆ ที่เรารู้จักกันก็คือ Google Photo ไม่รู้จัก Google Photo คือบริการรับฝากรูป เก็บรูป โดยที่ Google บอกว่าเราอยากได้รูปของคนทั้งโลก เพื่อที่ให้ AI เราเนี่ยเอามาเรียนรู้ รูปทั้งโลก เขาอยากได้รูปแบบประมาณสัก 1,000 ล้านรูป เพื่อให้ AI มานั่งดูแล้วก็เรียนรู้ว่ามันมีอะไรอยู่ในรูปนั้นบ้าง พอเรียนเสร็จปั๊บเนี่ยทุกวันนี้เราใช้ Google Photo นะพีทสามารถถาม Google Photo ได้ว่า อยากได้รูปที่ไปเที่ยวเชียงใหม่เมื่อเดือนเมษา3 ปีก่อน ถ่ายรูปอยู่ที่หน้าวัด มันหารูปนั้นได้ ใช่เพราะมันมีภาพทั้งหมด แปลว่าอะไร แปลว่า AI อ่ะมันดูภาพจนกระทั่งมันรู้ว่าที่นี่อ่ะคือรูปที่ถ่ายที่เชียงใหม่ แล้วมันก็มีข้อมูลว่า ขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วมันก็มีข้อมูลว่าเชียงใหม่เนี่ยเราภาพเนี้ยถูกถ่ายเมื่อเดือนเมษาเมื่อ3 ปีที่แล้ว แล้วสิ่งสำคัญกว่านั้นคืออะไร พีทบอกว่าอยากได้ภาพถ่ายหน้าวัดใช่ไหม มันรู้ด้วยว่าในรูปนั้นอ่ะข้างในอ่ะเป็นวัด เพราะเวลา AI มันเรียนรู้ครับ AI มันจะเอารูปมา1 รูปมาดูพิกเซลที่ประกอบกันเนี่ย แล้วมันก็จะจดจำว่าพิกเซลถ้าประกอบกันด้วยสีแบบนี้รวมกันแบบนี้เป็นหน้าคน อย่างนี้เรียกว่าหน้าคน อย่างนี้เรียกว่าวัด อย่างนี้เรียกว่าจักรยาน อย่างนี้เรียกว่ารถยนต์ อย่างนี้เรียกว่ากำแพง รถยนต์มีกี่แบบกี่สีใช่ไหมครับ รวมกันออกมาเสร็จปุ๊บเป็นความรู้ที่ได้เสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็สามารถแยกแยะสิ่งต่างๆ ในภาพได้แล้วมันจดจำได้ ก็คือมันดูสีของพิกเซล ใช่ เช่นแบบอยากรู้ว่านี่คืออะไรก็ดูเอา มาดูการ VR ประกอบกันของพิกเซล อ๋อ ก็คือแบบถ้าเกิดพิกเซลมันอยู่ ถ้าเป็นหน้าคนเนี่ยมันก็จะเป็นพิกเซลสีเนื้อที่รวมๆกันเป็นรูปทรงลีแบบนี้แล้วเป็นหน้าคน ถ้าเป็นมือก็จะเป็นพิกเซลที่รวมกันเป็น5 แฉกแบบนี้อย่างนี้เรียกมือ แปลว่าอะไร แปลว่า AI อ่ะจะยิ่งเก่งมากยิ่งขึ้น ถ้ามีข้อมูลเยอะขึ้น เราก็เลยมี Google Photo ที่เป็น AI 1 ตัวที่ถูกเรียนรู้มา แล้วก็ทำงานได้ดีมากๆ ทุกวันนี้ส่วนหนึ่งของ Google Photo ของ Google Assistant ของ Google Search Engine มารวมกันเป็น AI ตัวล่าสุดที่เป็นตัวที่เก่งที่สุดของ Google ก็คือ Gemini Gemini เนี่ยโอ้โหใช้คลังข้อมูลมหาศาล แล้ว Gemini เนี่ยจะเป็นคู่แข่งของ ChatGPT วันนี้คือตอนที่ 2 ของ AI นะครับในทันโลกทันเทคนะครับ